โอเคนะครับเทคนิคแรกนะครับใช้กระป๋องที่หมดแล้วนะไปดูนะครับจากด้านล่างนะเอาทีเดียวเลยนะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับตามที่ได้สัญญาจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดหน้าต่างนะครับ UPVC กันนะครับห้องนี้นะครับก็เป็นห้องของน้องสาวผมเองนะครับซึ่งก็ทำใหม่นะครับผมก็เลยเห็นว่ามีวงกบว่างๆนะน่าจะมาอธิบายนะครับการติดหน้าต่างนะครับเดี๋ยวนี้มันมีบานสำเร็จขายแล้วแหละนะครับขนาดของบานนะครับหรือวงกบนะฮะที่ช่างเขาทำไว้นะครับก็อยู่ประมาณนะครับ1.10 คูณ 1.20 นะครับซึ่งบานสำเร็จเนี่ยเต็มโฮมมาร์ทไปเลยนะครับเดี๋ยวขั้นแรกนะครับไปดูประตูหน้าต่าง UPVC กันก่อนเลยนะครับผมตั้งไว้ข้างนอกนะเดี๋ยวผมจะค่อยยกเข้ามาวันนี้นะครับติดคนเดียวยกคนเดียวนะครับน้องตากล้องจับกล้องอย่างเดียวนะครับผมโอเคครับมาเลยต่อไปนะครับเราก็มาทำความรู้จักเจ้า UPVC ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับชื่อที่เราคุ้นเคยก่อนหน้านี้นะครับจะเรียกเจ้านี้ว่าไวนิลครับ UPVC นั้นนะครับได้ถูกนำมาปรับเปลี่ยนคุณสมบัตินะครับให้ดีกว่า PVC ธรรมดาเป็นวัสดุที่ถูกคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อใช้ทดแทนการใช้วัสดุทางธรรมชาตินะฮะเช่นไม้หรืออลูมิเนียมครับผมมาตรฐานนะครับของหน้าต่างบานที่ผมใช้ติดตั้งในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งมีขายทั่วไปนะครับตามโฮมมาร์ทนะครับหรือจะสั่งผลิตที่โรงงานได้เลยนะครับก็อยู่ที่1 เมตร 20 คูณ 1 เมตร 10อุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้งนะครับมีทั้งหมดดังนี้ก็มาถึงเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการติดตั้งนะครับผมจะอธิบายเป็นชิ้นๆเลยนะครับถ้ามีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับอยากลองติดตั้งเองง่ายๆนะครับทำตามเลยครับสเต็ปบายสเต็ปง่ายแน่นอนครับลำดับแรกนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับสว่านโรตารี่ครับไว้สำหรับตอกปูนนะครับผมซึ่งจะเป็นแบบมีสายหรือไม่มีสายก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้ผมไร้สายนะครับง่ายดีสะดวกดีนะครับเจาะได้3ระบบนะแยกก็ได้นะครับแยกให้ปูมันแตกก็ได้นะครับซึ่งคุ้มมากครับตัวนี้ประจำการเรียบร้อยนะครับตลับเมตรนะครับนี่นะครับเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะฮะดอกสว่านโรตารี่นะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับซื้อที่ไหนก็ได้ร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้นะครับขนาด 6.5 มิลลิเมตรครับผมนี่นะฮะนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ประตูหน้าต่างติดตั้งแข็งแรงตัวนี้นะครับแล้วก็ค้อนนะครับค้อนเป็นค้อนเหล็กค้อนยางก็ได้นะครับชุดพุกต่างๆดินสอมีดไขควงนะครับจะเป็นสว่านไขควงหรือเป็นไขควงมือก็ได้นะครับระดับน้ำนะครับระดับน้ำขั้นเทพของเรานะครับจากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็ลูกดิ่งครับผมไม่มีนะครับผมใช้อย่างนี้เลยนะนี่นะครับหาอะไรหนักๆนะผูกเป็นเชือกไว้อย่างนี้เลยแต่มันมีหลักการการใช้นะไม่ยากครับมาพูดถึงดอกสว่านโรตารี่นะครับเดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับทำไมถึงต้องเป็นดอก 6.5 มิลลิเมตรเพราะพุกมาตรฐานนะครับที่เขาใช้แล้วเขาแถมมากับชุดประตูหน้าต่างครับคือพุกเบอร์ 8ต้องใช้ดอกไม่เกิน7มิลนะครับในการเจาะแต่ผนังตัวนี้นะผมทราบว่าเป็นอิฐมวลเบามันเจาะง่ายก็จริงแต่ว่ามันจะหลวมนะครับพอมันหลวมเสร็จความแข็งแรงของประตูหน้าต่างเรามันก็น้อยลงถูกไหมฮะนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเสร็จไปแล้วนะครับยังมีอีกหลายเทคนิคนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปวัดช่องวงกบกันครับลำดับแรกนะครับให้ไปที่วงกบของเรานะครับให้มองด้วยสายตานะครับว่าวงกบของเราเนี่ยมีรอยเบี้ยวของเสียมปูนหรือรอยนูนต่างๆนะครับว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีนะครับแสดงว่างานหน้าปูนนี่สุดยอดเลยนะครับช่างปูนทำวงกบไว้ดีมากนะครับคราวนี้ให้ทำการแบ่งครึ่งวงกบในแต่ละด้านนะใช้การวัดนะครับด้วยตลับเมตรก่อนเลยนะครับวัดจากด้านบนก่อนก็ได้นะครับตัวนี้ผมจะวัดจากด้านบนนะครับวัดเศษได้เท่าไรนะครับด้านล่างได้เท่าไรก็แบ่งครึ่งนะครับคราวนี้ให้ดูค่าว่าด้านไหนแคบที่สุดนะครับถ้าทำวงกบมาดีนะครับค่าจะต้องเท่ากันแต่บางทีนะครับมันอาจจะเยื้องบ้างนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับบนล่างเท่ากันนะครับผมก็จะถ่ายน้ำหนักนะครับจากด้านบนลงมานะครับด้วยเชือกนะครับที่ผูกกับประแจเลื่อนนะถ่ายลงมาเลยนะครับแล้วก็ให้ประแจเลื่อนเนี่ยเลยนะครับวงกบด้านล่างลงมาเนาะเพราะว่าผมเอาระดับที่ตัวเชือกนะครับถ้าเป็นดิ่งลูกดิ่งเขาจะใช้การขีดระดับที่ปลายดิ่งนะครับเขาจะแหลมนะครับแต่ถ้าผูกเชือกกับดิ่งไม่ดีนะครับตัวปลายนั่นตัวเพี้ยนเลยนะครับ
ก็โอเคได้ระดับแล้วครับเสร็จนะครับต่อไปนะครับในแนววงกบนะครับด้านซ้ายขวานะครับก็ให้แบ่งครึ่งเหมือนกันนะแล้วก็วัดดูว่าด้านไหนแคบที่สุดนะครับให้เอาด้านนั้นเป็นหลักของระดับน้ำนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือด้านซ้ายนะครับที่ผมวัดไว้นะครับเอาเป็นระดับแรกนะครับแล้วก็ถ่ายระดับไปที่ด้านขวาเพื่ออะไรครับในการถ่ายระดับนี้นะฮะเพื่อหาจุดที่เป็นระดับน้ำจริงๆนะครับที่ลอยอยู่ในอากาศนะไม่ใช่หน้าปูนนะครับแล้วก็เป็นการเช็คหน้าปูนในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับว่าหน้าปูนตรงไหมนะครับในส่วนนี้นะครับหน้าปูนนะครับหน้าวงกบปูนหน้าเสียมปูนของผมเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับช่างทำไว้ดีมากนะก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากมายนะครับในการติดตั้งนี้ค่อนข้างง่ายนะครับต่อไปนะครับก็เป็นการวัดขนาดที่ตัวบานนะวัดไปเลยครับ4ด้านครับด้านบนด้านล่างนะครับแล้วก็ขีดไว้นะฮะซ้ายขวาวัดไปเลยครับแบ่งครึ่งวัดขนาดเสร็จนะครับให้ทำการแบ่งครึ่งที่ตัวบานแล้วขีดไว้ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการยกขึ้นวงกบนะครับด้วยเทคนิคการยกคนเดียวง่ายๆครับตามนี้เลยครับให้เราเตรียมบานนะครับที่เราจะยกขึ้นนะครับในลักษณะนี้ก็คือว่ามุ้งลวดอยู่ด้านในคราวนี้ให้ปลดล็อกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ให้เลื่อนบานทุกบานนะครับมาอยู่ตรงกลางโดยประมาณนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับดูดีๆนะครับสำหรับผู้ที่ติดตั้งคนเดียวแล้วก็เตรียมปุ๊กไว้1ตัวค้อนนะครับอยู่ใกล้ๆมือสว่านโรตารี่ให้พร้อมดูนะครับยกคนเดียวได้สบายครับไม่มีการใช้แรงผิดนะครับไม่มีปวดหลังชันเข่าจับบานให้ถนัดอย่างนี้นะครับเนี่ยเลื่อนบานมาตรงกลางนะครับจับบานตรงกลางนะครับจับให้ถนัดชันเข่าย่อหลังตรงนะครับโอเคนะครับเสร็จเราก็มาตีนะครับให้เส้นที่เราวัดนะครับมันตรงกันนะครับบนล่างนะถึงมันไม่ตรงนะครับก็ให้มันไม่ตรงเท่ากันนี่เดี๋ยวผมถ่ายน้ำหนักมาฝั่งนี้มานะครับเจาะแนวตั้งก่อนเลยนะครับตัวนี้จะสะดวกหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นโรตารี่แบบไร้สายนะเจาะลงไปเลยครับพุกโอเคนะครับใส่พุกลงไปก่อนนะครับคาไว้เลยนะเพื่อประคองนะครับไม่ให้บานมันล้มโอเคนะครับดูแล้วเราก็ยิงน็อตครับนี่ติดแล้วนะครับก็มันไม่ล้มออกไปข้างนอกแล้วคราวนี้โอเคนะครับคราวนี้ผมจะมาแนะนำนะครับอีกหนึ่งเทคนิคที่ควรทำนะครับก่อนยิงอะคริลิกหลังจากเราตั้งระดับของบานได้ทุกมุมเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถอดน็อต2ตัวล่างออกก่อนครับเสร็จแล้วนะครับให้นำอะคริลิกหรือซิลิโคนนะครับยิงอัดกลับเข้าไปในรูนะครับแล้วก็ขันน็อตให้แน่นทั้งหมดนะครับแล้วก็เช็คระดับดูอีก1ทีเพื่อจะทำการยิงอะคริลิกรอบวงกบหน้าต่างของเรานะครับเป็นอันเสร็จงานครับเทคนิคในการยิงซิลิโคนเข้าไปในรูน็อตครั้งนี้นะครับจะช่วยให้น้ำไม่รั่วซึมเข้าไปในรูน็อตแล้วสะสมอยู่ใต้วงกบนะครับซึ่งประตูหน้าต่าง UPVC นะครับถูกออกแบบมาเพื่อกันน้ำเกือบ 100% นะครับเพราะว่าการเข้ามุมต่างๆนะครับต้องใช้การเชื่อมภายในโรงงานนะครับด้วยเครื่องเชื่อมขนาดใหญ่แต่นะครับจะมีจุดอ่อนอยู่ตรงรูน็อตซึ่งเทคนิคที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับจะช่วยแก้ปัญหาน้ำซึมเข้าบ้านผ่านหน้าต่าง UPVC ได้ในระยะยาวครับผมการเลือกซื้อปืนนะครับที่ใช้ยิงอะคริลิกนะครับผมจะแนะนำเลยว่าปืนลักษณะนี้นะครับที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยตรงเนี้ยนะครับลักษณะนี้ดีที่สุดผมบอกเลยประสบการณ์ที่ใช้มาครับตัวนี้ดีที่สุดต่อเนื่องที่สุดนะครับยิงได้ต่อเนื่องไม่ขาดตอนบางทีพวกเป็นฟันปลาแต่บางทียิงแล้วมันรูดนะครับพอมันรูดมันขาดตอนมันไม่สวยนะครับโอเคเรามาลองยิงกันนะครับมาเลยโอเคนะครับเทคนิคแรกนะครับใช้กระป๋องที่หมดแล้วนะไปดูนะครับจากด้านล่างนะเอาทีเดียวเลยนะบีบนะครับลักษณะนี้นะครับเสร็จนะให้มันสัมผัสระหว่างผนังกับบาน
เสร็จครับสรุป UPVC ตอบโจทย์ผู้ใช้งานอย่างเราได้ยังไงนะครับก็เอาคุณสมบัติหลักๆของตัวเขาเองก่อนนะครับคือ UPVC ไม่หดตัวหรือขยายตัวตามสภาพอากาศนะนี่เป็นข้อดีเลยนะครับไม่เปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนสีไม่มีปัญหาเรื่องปลวกหรือแมลงกัดกินเพราะว่า ไม่ใช่ไม้เนาะอันนี้แน่นอนครับผมที่สำคัญนะไม่มีช่องว่างตามรอยต่อนะฮะเนื่องจากใช้การเชื่อมมุมด้วยความร้อนนะครับหรือ Fusion Welding นะครับควบคู่กับการใช้ซีนยางแบบพิเศษซึ่งเป็นยางที่ใช้ในอุตสาหกรรมประกอบกระจกรถยนต์คราวนี้มาดูข้อดีที่ตอบโจทย์ตัวเราบ้างนะครับลำดับแรกเรื่องความเงียบประตูหน้าต่าง UPVC นี้นะครับผมได้มีความคุ้นชินนะครับมานานมากแล้วแหละตั้งแต่สมัยผมทำงานเป็นช่างประตูหน้าต่างไวนิลแบรนด์หนึ่งนะครับผมใช้ในออฟฟิศเนี่ยที่ผมพากย์เสียงอยู่ซึ่งเก็บเสียงได้ดีมากๆครับความหนาแน่นนะฮะมองอย่างนี้นะครับเหมือนเป็นพลาสติกแต่ข้างในเสริมเหล็กนะครับหนาแน่นแน่นอนครับผมต่อไปนะครับน้ำไม่รั่วซึมใช่ครับประกอบกับเทคนิคการติดตั้งแล้วด้วยวัสดุและก็การเชื่อมด้วยความร้อนที่มุมนะครับภายในโรงงานน้ำรั่วซึมยากแน่นอนครับการดูแลรักษาง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะครับถ้ามีคราบอะไรนะครับที่ฝังแน่นสามารถใช้ทินเนอร์รูปออกได้เลยนะครับตอนนี้นะครับราคาถูกลงมากแล้วนะเพราะว่าเมื่อก่อนแพงมากๆผมเคยทำงานอยู่ที่บริษัทนี้3ปีนะครับบ้านหลังนึงติดประตูหน้าต่างอย่างเดียวนะครับหลักแสนครับ โอเคครับผมจะเห็นได้ว่าเจ้าประตูหน้าต่างบานนี้นะครับที่ผมติดนะราคาไม่ถึง 3,000 บาทสามารถหาซื้อได้ง่ายแล้วครับตามโฮมมาร์ททั่วไปมีขายหรือท่านใดอยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็มีโรงงานเพื่อนผมอยู่นะครับเป็นระบบโรงงานเลยนะครับผลิตและติดตั้งประตูหน้าต่าง UPVC โดยเฉพาะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการติดตั้งประตูหน้าต่างนะครับบานสำเร็จนะก็จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับแต่ว่าผมอยากจะแบ่งปันนะครับเทคนิคนะครับที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับเมื่อก่อนตอนเป็นช่างเนาะมาแบ่งปันเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ผมดีใจมากๆเลยครับผมแบบมีแรงทำงานมากๆเลยครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระอื่นๆดีๆมานำเสนออีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะฮะแล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับผมโอ้โหคืนนี้น้องผมได้นอนสบายแล้วฮะแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างครับเก็บเสียงเงียบไหมครับเงียบนะโอเคนะ บ๊ายบาย